สวัสดีครับวันนี้มาพอกันแต่เช้าครับหลังจากเมื่อคืนฝนตกฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยมก็เลยชวนกันมาเก็บปักม่วงครับชวนปอเช่มาเก็บมะม่วงครับมาเบิ่งกันครับว่าบกม่วงหน่อยครับมันสิสุกเลยล่ะครับนี่ครับเก็บบักม่วงสุกครับบักม่วงสุกมะม่วงน้อยหน่วยใบใหญ่หรอครับเก็บมะม่วงครับนี่ครับมะม่วงน้อยบ้านเขาเอิ้นมะม่วงน้อยนี่ลูกเล็กๆครับแต่ก็อร่อยครับชึ่งชึ่งชึ่งมดแดงนี่ครับอยู่ในป่าในในดงนี่โอ้มดแดงนี่ครับเบิ่งทางนี้ครับมดแดงหลายครับมดแดงเยอะมดแดงหลายมดแดงไปทางนี้ครับเก็บตัวโอ้ยหมดแดงมาหลายแท้ส่งมาบกม่วงหน่อยนี่ครับหลายเติบครับทั้งหมดแดงหลายเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ
มันเป็นยังไงนี่ครับได้เท่านี้ครับมื้อนี้ได้หลายเติบอยู่บักม่วงหน่อยครับสุกแล้ว What that? มดกัดมดแดง เดี๋ยวอะไรเอามื้อนี้เอาไว้สำนีก่อนเด้อครับฝากกดติดตามช่องท็อปสตาร์พาชมหน่อยเด้อครับเดี๋ยวสิพามาหาถ่ายคลิปใหม่ๆให้เบิ่งนำกันครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเด้อครับเดี๋ยวจะหาถ่ายมาให้เบิ่งสวัสดีครับ